การบวกสัดส่วนนะคะรอบอกก็จะบวกอยู่ที่3 เซนนะเผื่อรวมแค่3 เซนเพราะว่าเป็นเสื้อเกาะอกที่พอดีตัวมันขึ้นอยู่กับการวัดตัวของเราด้วยอกก็จะบวกอยู่ที่3 เซนบวกรวม3 เซนแล้วหาร4จดตัวเลขเอาไว้เลยนะคะเอวบวกแค่2 เซนนะก็จะบวกรวมอยู่ที่2 เซนในส่วนของสะโพกก็จะเป็นเสื้อตัวสั้นตรงนี้ก็จะบวกอยู่ที่3 เซนเช่นกันนะคะอกบวก3 เซนเอวบวก2 เซนสะโพกบวก3 เซนตรงนี้ไม่ใช่ตัวเลขบังคับนะคะแล้วแต่เราการวัดตัวของเราลูกค้าบอกว่าอยากได้พอดีตัวณที่นี้บางครั้งนะคะเวลาสร้างแพทเทิร์นในส่วนของอกและเอวและสะโพกถ้าเป็นเกาะอกก็ไม่บวกก็มีนะแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะตัวนี้ก็อยากได้พอดีแต่ว่าไม่ได้แบบพอดีเป๊ะแบบเหมือนชุดอะไรนะคอร์เซ็ตเหรอแบบนั้นจะไม่บวกอันนี้ก็คือจะบวกอยู่ที่อกก็จะบวกอยู่ที่3 เซนเอว2 เซนสะโพก3 เซนมาเริ่มสร้างกันเลยนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรก็ถามเข้ามานะคะถ้าก้อยรู้ก็จะตอบหมดก้อยจะไม่ตอบเฉพาะสิ่งที่ก้อยไม่รู้นะแบ่งปันกันค่ะในส่วนของผ้าไหมนะเวลาเราจะตัดเนี่ยเราจะต้องผ่านการอบก่อนแล้วก็รีดนะเราต้องรีดร้อนก่อนปัญหาจะได้ไม่ตามมาทีหลังมาเริ่มสร้างเลยค่ะมาดูการขีดเส้นนะคะทรงเสื้อเราจะได้สวยๆนะขอบคุณสำหรับดาวที่เพื่อนๆส่งให้นะคะขอให้มีความสุขกันทุกคนนะสุขภาพแข็งแรงจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันกับก้อยค่ะวัดจากริมกระดาษเลยนะคะแบบเบสิกเลยจากริมกระดาษตรงนี้ลงมา10 เซนเนาะนี่ค่ะ10 เซนติ๊ก10 เซนหรือ4 นิ้วตัวเลขตัวเดียวกันนะ4 นิ้วก็เท่ากับ10 เซนนะคะตัวเลข4 นิ้วก็คือ10 เซนนะขีดเส้นเราจะได้เส้นคอค่ะจากเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้เราวัดยาวหน้าได้เท่าไหร่วัดลงมาเลยค่ะยาวหน้าขีดเส้นได้เส้นเอวจากเส้นเอววัดลงมา20 เซนพื้นฐานเลยนะคะเบสิกเลยจากเส้นเอววัดลงมา20 เซน20 เซนก็แบ่งครึ่ง10 เซนจากเส้นเอววัดลงมา20 เซน20 เซนแบ่งครึ่ง10 เซนขีดเส้นเชื่อมเราก็จะได้เส้นสะโพกบนนะนี่ค่ะเป็นเบสิกนะเส้นหลักๆของโครงสร้างเสื้อนะคะเวลาสร้างแพทเทิร์นนี่ค่ะหลังจากที่เราขีดเสร็จแล้วเรียบร้อยเส้นหน้าท้องก็เส้นสะโพกบนเส้นเดียวกันเส้นสะโพกล่างนะคะวัดจากเส้นเอวลงมา20 เซนขีดเส้นจะได้เส้นสะโพกล่าง20 เซนแบ่งครึ่ง10 เซนขีดเส้นได้เส้นสะโพกบนหรือเส้นหน้าท้องเส้นเดียวกันนะคะเส้นเอวและเส้นคอเราก็แบ่งครึ่งซะเราจะได้เส้นอกนะเป็นเบสิกนะนี่ค่ะขีดเส้นเราจะได้เส้นอกค่ะเส้นอกและเส้นคอแบ่งครึ่งเราจะได้เส้นบ่านะคะบ่าหน้าและบ่าหลังนะเราจะได้เส้นบ่าหน้าและบ่าหลังค่ะขีดเส้นเชื่อมเลยนี่ค่ะเส้นหลักๆเราได้แล้วนะเส้นคอเส้นบ่าเส้นอกเส้นเอวเส้นสะโพกบนเส้นสะโพกล่างหลังจากนั้นเราจะมาหาในส่วนของเส้นคอนะคะเราจะมาหาในส่วนของเส้นคอก็คือวัดจากเส้นคอขึ้นมาเส้นคอตั้งคอสูง7 เซนปกติพื้นฐานเลยเดี๋ยวก็จะเถิบมาให้เห็นชัดๆนะมองเห็นไหมให้เห็นเส้นคอชัดๆนะจะได้มองเห็นทุกเส้นเวลาก้อยขีดนี่ค่ะจากเส้นคอวัดขึ้นมาคอสูง7 เซนเบสิกเลยติ๊กนะคะเนี่ย7 เซนขีดมาเราก็จะได้ในส่วนของเส้นคอสูง7 เซนเราก็แบ่งครึ่งนะคะ3 เซนครึ่งขีดเส้นเราจะได้เส้นไหล่ค่ะนี่เลยนะคะในส่วนของแนวนอนคอนะคะ6 เซนครึ่งมาตรฐานนะคะวัดออกจากริมกระดาษหน้าตัวเรา6 เซนครึ่งค่ะขีดเส้นนะคะเราจะได้เส้นกรอบคอนะคะเราจะได้เส้นกรอบคอไหล่นะคะที่เราวัดได้เท่าไหร่จากเส้นไหล่ตรงนี้วัดออกมาเลยนะคะเราหาร2แล้ววัดออกมาเลยจ้ะไหล่เท่าไหร่ได้เท่าไหร่หาร2วัดออกมาเลยสัดส่วนของเราติ๊กค่ะเราขีดเส้นจากเส้นคอสูงหาเส้นไหล่ให้ได้รูปทรงลักษณะนี้ตรงนี้จะเป็นเสื้อกระอกเราจะทำมีเกล็ดนะมีเกล็ดแบบว่าให้ช้อนอกนะตรงเส้นไหล่เราได้แล้วนะอกสูงอกห่างนะคะเราจะหาในจุดของส่วนของอกห่างและอกสูง
อกห่างหารสองนะคะจากจุดนี้คือเส้นอกหารสองได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยค่ะอกห่างหารสองตัวนี้ทำไปเรื่อยๆดูกันเพลินๆนะคะเพื่อนๆค่ะติ๊กหารสองแล้วเราติ๊กนะคะค่ะก้อยรับทำแพทเทิร์นตามแบบตามไซส์นะคะคุณกระหนกพรถ้าสนใจก็ทักก้อยเข้ามานะคะตามแบบตามไซส์ที่ลูกค้าสั่งเลยค่ะสวัสดีค่ะหารสองเสร็จแล้วนะคะติ๊กตีเส้นฉากลงไปนะคะแบบนี้เส้นตรงลงไปนิดหน่อยพอประมาณนะคะหลังจากนั้นเราจะมาหาในส่วนของเส้นอกสูงให้วัดจากเส้นคอทะแยงเท่ากับเส้นอกสูงที่เราวัดได้เท่าไหร่นะคะเราวัดได้เท่าไหร่แล้วก็วัดเอียงเลยนะคะจากเส้นนี้นะเส้นคออกสูงวัดเอียงเลยค่ะนี่ค่ะประมาณนี้ติ๊กนะคะทีนี้ในส่วนของเกล็ดตรงนี้อกสูงอกห่างเราได้แล้วอกห่างหาร2วัดติ๊กจากตรงนี้นะจดตัวเลขเอาไว้9 เซนครึ่งในส่วนของปลายเกล็ดด้านล่างนะคะเราจะขีดเอียงด้านบน9 เซนครึ่งนะคะเราจะเอียงนิดหน่อยฉะนั้นด้านล่างจะอยู่ที่9 เซนนิดเลยครึ่งนิดๆให้เข้าเอียงนะคะระหว่างเส้นสะโพกล่างและสะโพกบนแบ่งครึ่งนะคะนี่ค่ะคือเส้นปลายเกล็ดนะขีดเอียงเลยค่ะจากจุดนี้เอียงลงไปเลยนะคะนี่คือเส้นแนวเกล็ดนะคะจากเส้นเอวสำหรับคนไซส์ปกติคนหุ่นทั่วไปมาตรฐานจากเส้นเอวนะคะนี่ก็จะอยู่ประมาณ7 เซนคือเส้นใต้อก7 เซนนี่ค่ะประมาณนี้คือเส้นใต้อกเรามาร์กเอาไว้ก่อนเพราะว่าเราจะช้อนอกนี่ค่ะประมาณนี้อันนี้ได้แล้วต่อมาในโครงของตัวเสื้อนะคะสะโพกบวก3 เซนหาร4นะคะสะโพกบวกรวมหารบวก3 เซนแล้วหาร4ได้เท่าไหร่วัดจากริมกระดาษตรงนี้ออกไปนะคะมองเห็นไหมเอ่ยนี่ค่ะเส้นสะโพกนะติ๊กเลยค่ะด้านหลังเช่นกันจากริมกระดาษด้านหลังก็เช่นกันนะคะสะโพกบวกรวมตัวนี้จะทำชิ้นหน้าและชิ้นหลังเท่ากันนะคะสะโพกบวก3 เซนหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกมาเลยค่ะชิ้นหลังและชิ้นหน้าทำเหมือนกัน0.75ติ๊กนี่ค่ะติ๊กเอาไว้เลยในส่วนของหน้าอกก็เหมือนกันบวกรวม3 เซนนะคะแล้วหาร4ได้เท่าไหร่เราวัดออกไปเลยจากริมกระดาษหน้าตัวเรานี่ค่ะนี่เลยติ๊กนะคะชิ้นหน้าก็เหมือนกันรอบอกบวก3 เซนหาร4วัดจากกลางหลังเข้ามาเลยค่ะติ๊กขีดเส้นเชื่อมหาสะโพกนะคะนี่ค่ะชิ้นหน้าขีดเส้นเชื่อมหากันนี่ค่ะต่อมานะคะต่อมาเราจะหาในส่วนของบ่านะตรงส่วนนี้เราได้แล้วเดี๋ยวตรงเกล็ดเราค่อยทำตรงเกล็ดแล้วก็ว่ากันนะตรงเส้นไหล่เห็นไหมเห็นชัดไหมคะตรงเส้นไหล่ตรงเส้นนี้จากเส้นคอสูงหาเส้นไหล่ที่เราขีดโยงลงมาแบ่งครึ่งนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้เราแบ่งครึ่งวัดว่าได้เท่าไหร่แล้วแบ่งครึ่งเลยนะคะของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะนี่ค่ะแบ่งครึ่งแล้วตีหาเส้นอกสูงนะคะตีหาเส้นตรงนี้ดูบ่อยๆซ้ำๆนะตรงนี้ขีดแบบนี้นะจากจุดที่เราวัดจากเส้นคอสูงหาเส้นไหล่นะคะเราวัดว่ากี่เซนเนี่ยเราจดตัวเลขเอาไว้นะเราจะไปใช้ด้านหลังนะคะตรงนี้ของก้อย13.5จดตัวเลขเอาไว้เราจะนำเลข13.5ไปใช้ด้านหลังตรงนี้เราจะหาเกล็ดเส้นที่เราขีดเมื่อกี้นะคะเราจะพับนะคะเราจะพับบ่าหน้าหาร2ได้เท่าไหร่จดตัวเลขเอาไว้นะคะจดตัวเลขเอาไว้ตรงนี้เราจะใช้แล้วบ่าหน้าหาร2ได้เท่าไหร่จดเลขเอาไว้นี่คือเส้นตัวเลขบ่าหน้าพับเส้นที่เราขีดเมื่อกี้หาเส้นอกสูงนะคะพับเลยนี่ค่ะพับแบบนี้นะนี่ค่ะแบบนี้นะพับแล้วกดจุดนี้นะคะจุดนี้กดให้เส้นที่เราขีดให้ตกเส้นคอนะคะกดเส้นนี้ให้ตกเส้นคอดูนะคะเพื่อนขาดูนะดูดีๆนี่ค่ะนี่ค่ะนี่เลยเห็นไหมนี่ค่ะนี่เลยประมาณนี้เลขไหลที่เราจดตัวเลขเอาไว้ตรงนี้นะคะวัด13 เซนครึ่งของก้อย13 เซนครึ่งของเพื่อนๆเท่าไหร่เราก็จะวางตรงจุดคอ13 เซนครึ่งถึงตรงไหนถึงตรงนี้ให้มันตกตรงเส้นคอพอดีนะคะตกตรงเส้นคอพอดีนี่ค่ะอันนี้เส้นไม่ตรงเท่าไหร่ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะกดให้ได้ลักษณะนี้นี่ค่ะ
ตรงกระดาษที่เปิดตรงนี้เราทำสัญลักษณ์เอาไว้ขีดแบบนี้นะคะในส่วนของบ่าหน้าที่เราได้ผลลัพธ์ที่เราหาร2เอาไว้นะจากตรงนี้เราวัดออกไปเลยเท่ากับบ่าหน้าที่เราหาร2ได้ของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็วัดไปเลยนะคะคร่าวๆเอาเลยนะคะนี่ค่ะติ๊กนี่เลยนี่ค่ะส่วนที่เราทำสัญลักษณ์เอาไว้ตรงนี้คือเกล็ดไหล่นะคะเขตโยงหาเส้นอกสูงเลยค่ะเห็นไหมเห็นชัดเห็นไหมคะมองได้รูปทรงลักษณะนี้หลังจากนั้นนะคะที่เราขีดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะขีดเสร็จแล้วเรียบร้อยตรงนี้เส้นบ่าเราก็ได้แล้วเดี๋ยวเกล็ดด้านล่างค่อยว่ากันนะคะเกล็ดด้านล่างค่อยว่ากันต่อมาในส่วนของชิ้นหลังนะคะอันนี้ก็ขออนุญาตเลื่อนกระดาษนิดนึงนะคะยาวหลังจากเส้นเอวเท่ากับยาวหลังที่เราวัดได้นะคะเนี่ยวัดขึ้นมาเลยยาวหลังเพื่อนๆเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะวัดมาเลยเลข1วางไว้ตรงเส้นเอวยาวหลังเท่าไหร่ก็คือติ๊กนะคะยาวหลังติ๊กเลยอันนี้สูตรเดิมนะคะจากเส้นเอวขึ้นมาเท่ากับยาวหลังที่เราวัดได้แล้วติ๊กตีเส้นฉากนะคะตีเส้นฉากให้วัดให้เช็คเลยนะคะเพื่อนขาจากเส้นคอเนี่ยมาหาเส้นยาวหลังที่เราวัดได้เนี่ยวัดได้กี่เซนถ้าเขาเกินไป5เซนนะคะเราจะปรับมาใช้ที่5เซนคือมาตรฐานแต่ถ้าเขาไม่ถึง5เซนเราจะใช้ยาวหลังของเราเลยตรงนี้ก็จะพูดบ่อยๆซ้ำๆนะคะซ้ำๆเพื่อนๆบางท่านอาจจะบอกว่าก้อยพูดเรื่องเก่าจริงๆแล้วเพื่อนๆมือใหม่ที่เข้ามาดูจะถามว่าทำไมอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจก็ให้ดูบ่อยๆจากเส้นคอสัญญาณหายแล้วค่ะเอาใหม่นะเดี๋ยวค่อยทำใหม่เห็นไหมเอ่ยมาคุยต่อในเรื่องของคอสูงหลังนะคะคอสูงหลังนะสัญญาณหายในส่วนของคอสูงหลังนะคะแนวนอนของคอนะคะ7เซนหาร3ตรงเนี้ยก็จะได้อยู่ประมาณ2เซนกว่าวัดจากเส้นฐานคอตรงนี้ขึ้นมา2เซนก็คือตรงนี้หาร2เซนนิดๆนะคะเนี่ย2เซนนิดๆติ๊กเราได้เส้นคอหลังสูงนะคะบ่าหลังหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกมาเลยค่ะติ๊กนะคะแล้ววัดจากเส้นบ่านะคะขึ้นมา7เซนก็คือตัวเลขบังคับนะคะเป็นกฎติ๊กจากเส้นคอนะคะเส้นคอหาเส้นคอสูงหลังตรงนี้วัดว่าได้กี่เซนได้เท่าไหร่เราหาร2นำส่วนที่เราได้ผลลัพธ์มาบวกต่อกับเส้น7เซนตรงนี้ของก้อยตรงนี้7เซนของเพื่อนๆกี่เซนก็แล้วแต่นะคะของเพื่อนๆก็ตัวเลขตัวนั้น6เซนก็ใช้6เซนหาร2นะคะ5เซนก็ใช้5เซนหาร2ของก้อย7เซนหาร2ได้ 3.5 นำ 3.5 มาบวกต่อจากเส้น7เซนตรงนี้ขึ้นมาเราจะได้เส้นไหล่หลังนะนี่เลยเส้นไหล่หลังตัวเลขที่เราจดเอาไว้ของชิ้นหน้าเส้นไหล่ก็คือ13เซนครึ่งของเพื่อนๆเท่าไหร่ที่จดเอาไว้ก็คือใช้ตัวเลขของเพื่อนๆนะคะใช้ตัวเลขของเพื่อนๆเลยนำเลข1วางไว้ตรงเส้นคอสูงหลังเอียงเลยนะคะเอียงแบบนี้ 13.5 ตกถึงตรงไหนเราขีดเลยนะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่เลยได้เส้นไหล่หลังอันนี้บ่าจากนั้นเราจะมาหาเส้นเอวนะเราจะมาหาเส้นเอวบวก2หาร4นะคะเอวบวก2หาร4วัดจากทบกระดาษหน้าตัวเราออกไปเลยตรงนี้คือเส้นเอวนะคะมองเห็นกันอยู่เนาะวัดออกไปเลยค่ะบวก2หาร4ติ๊กทีนี้ในการบวกเกล็ดของทรงเสื้อนะคะไม่ได้3เซนเสมอไปนะคะบางท่านเอวหนาไม่จำเป็นต้อง3เซนนะบางท่านก็มีอยู่ที่ได้1เซนก็มีนะคะ1เซนก็มี2เซนก็มี3เซนก็มีแล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเป็น3เซนนะคะให้ดูความเหมาะสมของเอวของลูกค้าแต่ตัวนี้ของลูกค้าก็จะบวกไปที่3เซนเพราะว่าลูกค้าเอวเล็กสะโพกใหญ่จะได้อยู่ที่3เซนบวกเกล็ดไป3เซนเลยค่ะนี่เลยนะคะในส่วนของชิ้นหน้าติ๊กบวกเกล็ดตรงนี้ไป3เซนนะคะชิ้นหลังในส่วนของชิ้นหลังกลางหลังนะคะวัดเข้ามา 0.75 ไม่ถึง1เซนนะคะจากกลางหลังวัดเข้ามา 0.75 ไม่ถึง1เซนนี่ค่ะเอวหลังหักตรงเนี้ยตีโยงขึ้นไปหาเส้นคอหลังเลยนะคะนี่ค่ะนี่เลยเราจะช้อนหลังลูกค้าเอวหลังหักนะหลังจากที่เราได้เส้นนี้เสร็จแล้วนะคะวัดเข้ามาเท่ากับรอบเอวบวก2นะคะบวกหลวมที่2เซนแล้วหาร4ได้เท่าไหร่เราวัดออกมานะคะวัดเลยเท่ากับเอวที่เราบวกหลวมหาร4แล้วติ๊กตรงนี้คือเส้นเอวในส่วนของชิ้นหลังจะบวกเกรดอยู่ที่2เซนครึ่งนะคะของก้อยบวกที่2เซนครึ่งของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะไม่จำเป็นต้องตัวเลขนี้เสมอไปนะคะแล้วแต่เอวของลูกค้าหลังจากนั้นระหว่างเกรดที่เราบวกออกมาเสร็จแล้วจากจุดนี้หาเส้นที่เราขีดนะคะชิ้นหลังเราจะหาร2ก็คือแบ่งครึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้แบ่งครึ่งเลยค่ะหาร2ได้เส้นลักษณะนี้ตีฉากลงไปเลยค่ะตีฉากลงไปหาเส้นสะโพกล่างได้เส้นสะโพกบนแบ่งครึ่งเป็นปลายเกล็ดนะคะหลังจากที่เราได้เส้นหลักแล้ว
ในส่วนของเกล็ดที่เราบวกไป2 เซนครึ่งเราจะแบ่งครึ่งข้างและเท่ากันนะระหว่าง2 เซนครึ่งเนี่ยก็คือ2 เซนครึ่งก็คือ1 นิ้วนะคะเราจะแบ่งข้างละครึ่งนิ้วเนี่ยตัวเลขตัวเดียวกันนะนี่ค่ะนี่เลยแล้วตีเส้นแบบนี้ค่ะในส่วนของด้านหลังนะคะในส่วนของด้านหลังตรงเส้นไหลนะคะที่เราโยงมาได้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะตรงเส้นไหลตรงเนี้ยเราก็หาร2เลยจากตรงนี้มาจุดนี้วัดได้เท่าไหร่เราแบ่งครึ่งหาร2นะคะเราจะได้เส้นช่องไฟที่สวยงามนะคะเนี่ยติ๊กใช้ไม้บรรทัดยาวนะคะวางหาเส้นกลางตัวกลางหลังเราเนี่ยเส้นนี้นะเนี่ยเพื่อนดูดีๆนะคือเส้นนี้นะคะเนี่ยวางอย่างนี้เลยขีดนะคะให้เกิดเส้นลักษณะนี้ทีนี้จุดตัดของเกล็ดจะอยู่ที่เส้นหน้าอกคือเส้นนี้นะคะเราได้เกล็ดหลังแล้วค่ะนะคะค่อยๆทำนะคะหลังจากนั้นในส่วนของรอบอกนะในส่วนของหน้าอกตรงจุดนี้เราจะวัดขึ้นมาเพราะเป็นเสื้อเกาะอกนะคะตรงจากก็จะวัดจากเส้นอกขึ้นมาประมาณ2 เซนนะคะก็จะวัดขึ้นมา2 เซนเพราะว่าเป็นเสื้อเกาะอกแล้วก็ขีดเอาไว้ตรงนี้เนี่ยโค้งเส้นเอวนะคะใช้ไม้บรรทัดโค้งเส้นเอวเลยนี่ค่ะจากเส้นอกหาเส้นเอวโค้งแบบนี้นะช้อนอกนี่ค่ะนะคะด้านหลังหันไม้บรรทัดโค้งแบบนี้โค้งให้วางจุดนี้นะคะชิ้นหลังเหมือนกันแบบนี้นะคะมาดูการช้อนอกของเกล็ดหน้านะคะนี่ค่ะเมื่อกี้ด้านหน้าเราบวกไป3 เซนถูกต้องไหมคะตรงกลางหน้าตรงฝั่งนี้นะตรงกลางหน้านะคะเกล็ดเราจะมีอยู่ที่3 เซนตรงกลางหน้าเราจะใช้อยู่ที่1 เซนนะคะใช้1 เซนส่วนที่เหลือ2 เซนจะผลักมาด้านข้างเนี่ยให้ได้รูปทรงลักษณะนี้นะคะแบบนี้นะแบบนี้ค่ะแล้วขีดตรงส่วนของด้านล่างขีดไปหาปลายเกล็ดระหว่างเส้นสะโพกบนและเส้นสะโพกล่างนี่ค่ะแบ่งครึ่งนี่แบบนี้เลยนะคะได้เลยหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆค่ะหลังจากนั้นตรงเกล็ดนี้ระหว่างเส้นนี้เพื่อนมองเห็นเส้นนี้ไหมคะเนี่ยตรงนี้เราต้องการให้เกล็ดเขาทรงสวยนะถามเข้ามาได้นะคะใช้ไม้บรรทัดยูเคิร์ฟหรือไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะคะตรงส่วนนี้นะนี่ค่ะนี่ตรงเนี้ยเพื่อนๆวางเลยนะคะให้วางจากเส้นนี้เลยหาเส้นเอวที่เราติ๊กเอาไว้ตรงจุดนี้นี่เลยนะคะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี่เห็นไหมคะนี่ไอ้ตรงเส้นนี้เห็นไหมให้เข้ามาแนวนี้นี่ค่ะเราจะได้ทรงเสื้อที่สวยนะคะตรงจุดนี้เห็นไหมนะคะเลยวางนะคะขีดเลยค่ะเห็นไหมเราจะได้รูปทรงลักษณะนี้นี่ค่ะวางแบบนี้ขีดเลยหลังจากนั้นนะคะตรงส่วนของตรงที่เราจะช้อนอกตรงนี้นะคะตรงจุดยอดอกใช้ส่วนนี้ของไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะคะวางเพื่อนๆเห็นจุดนี้ไหมระหว่างนี้ตรงไม้บรรทัดหัวนกแก้วตรงนี้มันจะมีประโยชน์สารพัดอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเราที่จะทำเขาเนี่ยนี่เลยเลื่อนหาให้ได้จังหวะค่อยขีดนะไม่ต้องไปซีเรียสสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับมือเรานี่ค่ะโค้งมาถึงเส้นใต้อกพอนะคะแค่นี้พอส่วนที่เหลือนะคะเราจะขีดเป็นเส้นตรงไปแบบนี้นะคะแบบนี้นี่ค่ะเราจะขีดเป็นเส้นตรงแบบนี้โค้งได้แล้วนะคะต่อมาในส่วนของคอตรงนี้ก็จะเก็บค่อนข้างเยอะนะขีดตรงแบบนี้เก็บ1 เซนครึ่งนะคะก็จะเก็บ1 เซนครึ่งมองเห็นไหมคะนี่เลยส่วนรักแร้นะคะอันนี้เส้นบ่าเป็นเสื้อเกาะอกนี่ค่ะเราได้โครงแล้วทีนี้กำหนดความยาวที่ลูกค้าวัดมาที่ลูกค้าสั่งมาก็คือ19 นิ้วนะคะ19 นิ้วก็จะวัดแบบเดิมก็คือวัดจากไหล่เอียงเส้นยอดอกนะคะจากเส้นไหล่ตรงนี้วัดเอียงนะคะเราจะไม่วัดตรงนะส่วนตัวก็จะไม่วัดตรงนะ
ก็จะวัดเอียงจากเส้นปุ่มคอเวลาวัดตัวลูกค้าก็เหมือนกันเวลาวัดเสื้อยาวก็จะวัดจากปุ่มคอแล้วเอียงหาเส้นยอดอกพาดมาแบบนี้นะเสื้อยาวลูกค้ากำหนดมาอยู่ที่19 นิ้วถึงตรงไหนเราก็ติดเลยนี่ค่ะแค่นี้ตีเส้นจะตัดออกไปนะคะตัดออกไปเลยเราได้เสื้อยาวแล้วขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะตัดในส่วนของเส้นเอวที่เราโค้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะนี่ค่ะนี่ค่ะชิ้นหน้าก่อนนะคะเพื่อนเห็นชิ้นหน้านี่ไหมนี่ค่ะตรงรักแร้เราจะเก็บอยู่ที่1 เซนครึ่งนะคะตรงยอดอกทำทีละชิ้นนะคะทำทีละขั้นก่อนเส้นบ่านะคะ1 เซนครึ่งปิดเอียงนี่ค่ะจากยอดอกนะคะวัดขึ้นมา1 เซนตรงนี้แบบนี้ค่ะในเสื้อกระอกเราจะไม่ปรับไหล่นะคะเราจะปล่อยไว้เลยนะคะจะไม่มีผลเนาะเสื้อกระอกเราจะไม่ปรับไหล่หลังจากที่เราได้รูปทรงลักษณะนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนค่ะตรงชายแต่งนิดหน่อยขออนุญาตหมุนนะคะตรงชายเสื้อตรงนี้ก็จะเก็บขึ้นครึ่งเซนนิดเดียวพอตรงนี้ใช้ดุลพินิจของเรานะคะไม่ได้มีอะไรมากมายดุลพินิจของเรานี่ค่ะครึ่งเซนถ้าเป็นเส้นตรงมันไม่สวยไงเราจะต้องปรับเนาะนี่ค่ะต่อมาเราจะมาแต่งในทรงของชิ้นหน้านะคะตัดแยกออกไปก่อนนะคะตัดแยกออกไปก่อนตรงจุดนี้นะคะเพื่อที่เราจะได้ปิดด้านบนได้ง่ายขึ้นนี่ค่ะมองเห็นไหมหลังจากนั้นเราก็จะมาปิดตรงคอนะคะปิดคอปิดไหล่ปิดรักแร้นะคะตัดเลยกระดาษแข็งนะคะจำเป็นจะต้องตัดแบบนี้จะได้พับง่ายหน่อยส่วนตัวก็จะทำแบบนี้ตลอดเลยถ้าเกิดเราไม่ตัดมันพับยากมันแข็งงานเราทำลำบากเนี่ยตรงรักแร้ไม่ถึงยอดอกนะคะต้องวัดขึ้นมา1 เซนนะคะ1 เซนเนี่ยประมาณนี้แต่ตรงในส่วนของคอจะถึงยอดอกเวลาเราปิดเนาะเวลาเราปิดจะถึงยอดอกเนี่ยถึงยอดอกนะแล้วก็เส้นเกล็ดจะถึงยอดอกตรงรักแร้ไม่ถึงนะนี่ค่ะปิดตรงรักแร้ก่อนเพราะว่ามันจะปิดยากนี่ค่ะนะคะทีละจุดเลยปิดรักแร้เสร็จปิดเส้นคอนะคะนี่ค่ะปิดเส้นคอค่ะสวัสดีค่ะคุณอานเป็นไงงานเยอะไหมคะตรงไหล่นะจุดนี้สวัสดีค่ะคุณสุภาวรรณเวลาเราปิดนะคะตรงเส้นไหล่ให้ชนกันนะตรงนี้สำคัญนะคะตรงนี้เนาะตรงเส้นดินสอที่เราขีดจะให้เขาเหลื่อมเขาล้ำนะให้เสมอกันนะคะปัญหาจะตามมานะระวังนิดนึงหลังจากที่เราปิดทุกส่วนแล้วเรียบร้อยเช็คบ่าหน้าเลยค่ะบ่าหน้าเราหายไหมเส้นบ่าหน้านะคะบ่าหน้าหาร2ที่เราจดตัวเลขเอาไว้ตรงนี้เช็คเลยถ้าเขาหายนะคะถ้าบ่าหน้าเราหายเติมออกมานะนี่ค่ะนี่เลยขออนุญาตโค้งนะคะแป๊บโค้งเป็นแนวทางไว้ก่อนอันนี้โค้งเป็นแนวทางไว้ก่อนนะแบบนี้ชิ้นหลังก็เช่นกันนี่ค่ะอันนี้ชิ้นหลังนะโค้งวงแขนไว้เป็นแนวทางนิดหน่อยนะแบบนี้นี่ค่ะตรงรักแร้นะคะตรงรักแร้ทีนี้ในส่วนของแบบเสื้อก็จะเป็นปุกเป็นเกาะอกเนาะนะ
นี่ค่ะก็จะเป็นออกแนวลักษณะปีกกานิดหน่อยตรงโค้งแขนตรงนี้เราจะเก็บเข้ามาตรงนี้มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเรานะคะนี่ค่ะโค้งก็จะวัดจากเส้นรักแร้ที่เราโค้งเมื่อกี้เข้ามาประมาณ2 เซนนะคะจากจุดนี้นะวัดเข้ามา2 เซนตรงนี้ใช้สายตาเรากะนะคะใช้สายตาเรากะเอานี่ค่ะนี่ค่ะเส้นบาดเราอยู่ตรงนี้นี่ค่ะเราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งของเรานะคะประมาณนี้ลูกค้าอกค่อนข้างใหญ่นำชิ้นหลังนะคะในส่วนของชิ้นหลังเรามาเช็คตรงวงแขนให้สวยนะตรงจุดนี้สวัสดีค่ะคุณฟ้าสวัสดีค่ะตรงส่วนของบ่าของชิ้นหลังนะตรงรักแร้น่ะเราจะไม่เก็บนะคะเพราะว่าเราจะขีดล้ำเข้ามาเขาจะไม่อ้าอยู่แล้วเขาไม่อ้านะนี่ค่ะเราขีดแบบนี้นี่ค่ะในส่วนของชิ้นหลังลูกค้าจะติดซิปถอดได้คอเราจะลึกแค่ไหนความยาวของเสื้อเราได้แล้วลูกค้าอยากได้ซิปที่เราเตรียมเอาไว้กี่นิ้วนะคะมีซิปถอดได้12 นิ้วเราก็วัดเลยจากชายเนี่ยนี่ค่ะ12 นิ้วถึงตรงไหนนี่เราก็ติ๊กก็คือระดับของคอด้านหลังลึกนะมันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เรามีนะการที่เราจะทำคอด้านหลังลึกกี่มากน้อยมันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เรามีนะตรงนี้ลูกค้าอยากได้ซิปอยู่ที่12 นิ้วคือซิปถอดได้นะคะเป็นเสื้อสายเดี่ยวซิปถอดได้เราก็วัดจากชายความยาวของเสื้อเรากำหนดเสร็จแล้วเรียบร้อยได้เท่าไหร่เราก็วัดขึ้นมาเลย12 นิ้วถึงตรงไหนก็คือส่วนของคอหลังลึกอยู่ที่ตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยรักแร้เราได้แล้วทีนี้ถ้าเราจะทำเป็นเส้นตรงขีดลงไปอย่างเงี้ยมันไม่สวยฉะนั้นเราจะมีการโค้งนิดๆหน่อยๆให้สวยงามใช้ไม้บรรทัดโค้งส่วนที่โค้งน้อยนะคะถ้าตรงนี้มันโค้งเยอะไปนะมันจะแลดูไม่งามนะคะเอาพอเหมาะพอควรนะคะนี่เลยนะคะเสร็จแล้วนี่คือสัดส่วนของรูปทรงสายเดี่ยวเกาะอกตรงนี้เราได้แล้วตรงวงแขนด้านหลังตรงนี้ก็ไม่เก็บนะถ้าเป็นเสื้อแขนกุดเราจะเก็บถูกต้องไหมถ้ามีสายขึ้นมาตรงนี้เราจะเก็บแต่เนี่ยมันเป็นสายเดี่ยวเราเก็บเข้ามาตรงนี้ก็เปรียบเสมือนเราเก็บแขนกันแล้วนะตรงนี้นะนี่ค่ะตรงนี้ก็จะตัดออกไปเลยนะในส่วนของเส้นกลางยอดอกตรงจุดนี้นี่ค่ะเห็นไหมขีดเส้นตัดทำเป็นรูปมุมเก็บตรงซับในเวลาเราเย็บซับในไม่แลบแต่ส่วนของตัวนอกก็จะไม่เก็บนะจะเก็บเฉพาะซับในคือตรงจุดนี้นี่เลยรูปของคอเสื้อด้านหน้าที่เป็นปีกกาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะถ้าเรามองดูว่ามันยังปีกกาไม่สวยเนี่ยเราวาดแต่งใหม่ได้นะคะนี่เลยมันขึ้นอยู่กับเราค่ะก็จะตัดออกไปนะคะได้แล้วนะตัดเลยอย่าลืมเช็ควงแขนนะคะให้เขาโค้งสวยนะตรงเนี้ยนี่ค่ะตรงส่วนของชิ้นหลังตรงนี้นะคะตรงเกล็ดเนี่ยเพื่อนเห็นไหมเนี่ยที่เราขีดตรงไปเนี่ยอันนี้กันนะกันเวลาเขาเนี่ยตรงคอไอ้วงแขนเรื่องการตัดออกไปคือไม่แล้วเพราะเราเก็บมุมนี้เข้ามาทีนี้ปัญหาที่จะตามมาก็คือคอด้านหลังเขาจะเราจะมีการเก็บในส่วนของกลางหลังบ้างเล็กน้อยฉะนั้นเราจะมาเก็บในส่วนของเกล็ดอีกนะคะเพื่อที่จะไม่ให้คอเสื้อเก็บเข้ามาเลยค่ะประมาณ0.75นะคะเนี่ยแล้วขีดตรงลงไปนี่ค่ะแบบนี้นะนี่ค่ะเห็นไหมค่ะมาแล้วค่ะโทษทีค่ะมาค่ะมาต่อตีเส้นนะคะตรงนี้เราจะทำเป็นคัดเส้นก็ได้นะคะในส่วนของชิ้นหลังหรือไม่คัดเส้นก็ได้นี่ค่ะเป็นแนวนี้ยิงยาวนะคะภาพแต่งเลยนี่ค่ะ
ตรงนี้อ่ะมันไม่ใช่กฎบังคับหรอกมันใช้ดุลพินิจของเรานะเราเป็นคนตัดเป็นคนสร้างแบบเป็นคนเย็บเองเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรานะนี่เลยเดี๋ยวค่อยหาสายนะว่าสายเดี่ยวเราจะใช้เท่าไหร่จุดนี้นะคะการหาสายเดี่ยวนะคะไหล่หน้าและไหล่หลังนะคะพับเลยคอหน้าและคอหลังวางชนกันนี่คือความยาวของสายนะคะนี่เลยนี่คือความยาวของสายเราวัดจากจุดนี้มาจุดนี้ได้กี่นิ้วนะคะอันนี้ของก้อยจะอยู่ที่9 นิ้วจดตัวเลขเอาไว้เราจะไปทำสายเดี่ยวก็คือจำนวน9 นิ้วของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็คือทำแบบนี้นะคะวิธีหาสายเสื้อจะไม่มีปัญหาว่าสายตึงสายเหลือถ้าเราทำแบบนี้นะจะเป็นไซส์ของเราเลยเพราะเราเอาสายมาจากแพทเทิร์นนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้วัดได้เท่าไหร่เราจดตัวเลขเอาไว้ของก้อยนะ9 นิ้วจดเอาไว้เลยว่าสายเดี่ยว9 นิ้วนะคะเวลาเราไปเย็บนะ9 นิ้วเนี่ยแค่นี้เองง่ายๆไม่มีอะไรเยอะนะคะสายเราได้แล้วทีนี้เราจะมาคัดในส่วนของเกล็ดทรงเสื้อทำยังไงจะให้เขาอรชอนอ่อนแอนนะคะชิ้นหลังก็เสร็จแล้วนะชิ้นหลังจะทำแบบนี้เลยนะคะในส่วนของชิ้นหลังส่วนตัวก้อยตรงนี้ก้อยไม่คัดเส้นนะนอกจากกรณีที่ลูกค้าไปดามเอ็นก็จะคัดเส้นอันนี้ก็จะเย็บยาวยิงขึ้นมาอย่างนี้เลยยิงยาวขึ้นมาเลยชิ้นหลังเสร็จแล้วนะคะในส่วนของกลางหลังเราก็ได้ลักษณะนี้แล้วนี่ค่ะเราจะตัดออกไปเลยตามเส้นที่เราสร้างชิ้นหลังได้แล้วต่อมาเรามาทำในส่วนของชิ้นหน้าเราจะโค้งเกล็ดการวาดเกล็ดนะเดี๋ยวนะเพื่อนๆมองเห็นชัดไหมอันนี้นะเราจะโค้งทรงของเสื้อเนี่ยสวยไม่สวยมันขึ้นอยู่กับเราโค้งนะเพราะว่าเวลาเราไปเย็บโครงชุดเนี่ยโครงเสื้อเนี่ยเราจะมีการหนุนฟองน้ำใช่ไหมคะถ้าเกิดเราขีดเส้นไม่สวยเนี่ยมันจะมองเห็นได้เด่นนะคะมองเห็นได้ชัดฉะนั้นคือเส้นนี้อันนี้เส้นที่เราจะเอานะคะนี่เลยเราจะเอาเส้นนี้เป็นหลักนะคะโค้งให้สวยหาเส้นมุมรักแร้นะคะบางครั้งนะคะเห็นเพื่อนๆบางท่านก็จะใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วนะโค้งก้อยไม่ใช้นะก้อยว่ามันโค้งไปนี่ค่ะเราใช้ไม้บรรทัดโค้งเราค่อยๆตวัดนะตรงเนี้ยเราต้องการตรงนี้ให้เขาคัดเส้นสวยนี่ค่ะนี่ค่ะนี่เลยถ้าเราขีดตรงลงไปเลยมันก็ไม่สวยนะคะนี่เลยเพื่อนๆเห็นตรงจุดนี้ไหมเนี่ยเขาจะโค้งสวยเนี่ยเนี่ยตัดออกไปเลยนะเลยตัดเก็บนิดนึงนะคะกลางหน้า0.75นะคะตรงจุดนี้นะพอเราปิดตรงนี้เสร็จเส้นมันจะไม่สวยตรงนี้เราแต่งใหม่เห็นไหมคะนี่เลยโค้งแต่งใหม่นี่ค่ะเห็นเส้นตรงข้างตะเข็บตรงนี้ไหมคะตรงนี้ถ้าเขาโค้งไม่สวยนะเนี่ยไอ้ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับเราจะต้องโค้งให้สวยนะกระเป๋านมจะได้สวยๆนะเห็นไหมจะเป็นโค้งทรงเต้าเขาเนี่ยนี่เลยลูกค้าเจ้านี้อกค่อนข้างใหญ่เอวเล็กอกใหญ่37เนี่ยนี่ค่ะเนี่ยเวลาเราปิดตรงนี้มันจะมีเส้นที่มันเสียศูนย์ไปหน่อยหนึ่งตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะมันจะนิดเดียวเพื่อนๆเห็นไหมเวลาเราปิดเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะไม่ต้องไปมองอะไรเยอะอันนี้คือเส้นตรงอันนี้เป็นไม้บรรทัดเส้นตรงเห็นไหมส่วนที่มันต่างออกไปก็คือนิดเดียวตรงนี้ปล่อยผ่านไปเลยนะเดี๋ยวเวลาเราวางผ้านะคะใช้เทคนิคนะเวลาวางนะอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะวางผ้าตัดให้ดูนะคะคุณอ่านงานเยอะไหมคะตรงนี้ก็จะตัดสั้นในก่อนนะคะตัดสั้นในก่อนแล้วก็จะตัดด้วยผ้ากาวนะคะตามด้วยผ้ากาวเตรียมของนะคะคาร์บอนยี่ห้อนี้ใช้ดีนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ถามเข้ามานะเดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ให้เพื่อนๆไปหาซื้อนะแปะลิงก์ให้เพื่อนๆก็ไปซื้อได้เลยใช้ดีมากค่ะห่อถึง30 กว่าบาทค่าสีหรือจะโทนสีก็ได้แล้วแต่เรานะสั่งได้พวกนี้ถ้าอยากได้ก็บอกเดี๋ยวก็แปะลิงก์ให้นี่ค่ะพับแล้วก็แบ่งก็ชอบแบ่งใช้ทีละครึ่งนะคะถ้าเราใช้หมดมันใหญ่ไปก็จะใช้แค่ทีละครึ่ง
ดูกันเพลินๆนะคะ ตัดเส้นในก่อนพรุ่งนี้ลูกค้ามารับงานเย็บผ้านะคะ ถ้าเราไม่ขี้เกียจนะพวกตัดเย็บเสื้อผ้าการสร้างแพทเทิร์นน่ะไม่มีว่าไม่มีงานนะคะ งานพวกนี้มันจะทำมาหาเลี้ยงชีพเราได้สบายๆเดี๋ยวตัดซับในก่อนนะคะ งานเยอะก็ดีแล้วค่ะคุณอานงานอยู่กับบ้านมีความสุขด้วยในตัดเย็บงานอยู่กับบ้านลูกค้ามาหาเราเองเรามีหน้าที่เทคแคร์ลูกค้านี่ค่ะวางชิ้นหลังนะคะวางสันทบไม่ใช่ค่ะวางตรงกลางเส้นตรงวางเลยตัดทับในก่อนนะวางชิ้นหลังค่ะเป็นเสื้อเกาะอกมีซับในไม่ได้ยุ่งยากนะคะมันจะยุ่งยากไอตอนที่เราเย็บตรงชิ้นหน้าแค่นั้นเองในส่วนของเกาะอกนะคะตัดเลยตัดเผื่อตะเข็บพอประมาณนะคะเป็นงานหน้าร้านเราจะเหลือตะเข็บไว้ค่อนข้างเยอะหน่อยเผื่อลูกค้าอ้วนขึ้นในระยะเวลาอีก5-6 ปีเนาะกลิ้งเลยค่ะเวลาก็ตัดงานก็จะกิ้งทุกส่วนนะทุกจุดเวลาเราเย็บมันจะได้ไม่ช้าขอบคุณนะคะสำหรับดาวที่ส่งให้เป็นกำลังใจให้คนสร้างแพทเทิร์นแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ดูกันกิ้งตามเส้นเลยค่ะนี่ค่ะตรงเกล็ดข้างหลังเราจะไม่คัดเส้นเราจะยิงยาวขึ้นไปเลยนะคะตีเส้นเนี่ยเวลาเราเย็บแล้วก็คือเกล็ดข้างหลังนี่ในกรณีเกาะอกที่ไม่ดามเอ็นชิ้นหลังนะจะทำเป็นเกล็ดแบบนี้แต่ถ้ามีการใส่เอ็นดามเอ็นเราจะต้องคัดเส้นนะคะทำไมเราต้องคัดเส้นเพราะว่าเราจะได้มีตะเข็บเหลือมีเนื้อที่ตะเข็บเหลือพอที่จะได้เย็บเป็นตะเข็บพอที่เราจะได้ร้อยเส้นเอ็นใส่เอ็นดามเอ็นนะคะเพื่อนๆงงไหมอันนี้เขาไม่ได้ใส่เอ็นด้านหลังก็เลยทำเป็นเกล็ดมันจะได้ง่ายเวลาเราเย็บด้วยนะคะต่อมาชิ้นหน้าก็วางผ้าเราปกตินะคะนี่ค่ะนี่ค่ะไอ้ตรงชิ้นหน้าที่เราปิดตรงนี้มันจะแบ่งไปตรงนี้เราจะใช้เทคนิคคือการวางผ้านะคะนี่ค่ะเห็นไหมวางผ้าทบเสร็จเราปักก่อนนะคะนี่ค่ะในส่วนนี้เราปักก่อนปักคอตรงนี้สำคัญนะเราเก็บแพทเทิร์นดีแค่ไหนเวลาเราไปวางผ้าตัดเนี่ยถ้าเราวางไม่ดีคอเสื้อแน่นอนคอเสื้อจะคอเสื้อจะนะคะเนี่ยปักให้ชิดนี่ค่ะปักให้ชิดสะโพกก็เช่นกันตรงด้านล่างของปลายเสื้อนะคะปักให้แน่นก่อนนะคะทีนี้ตรงที่เขาเหลื่อมล้ำออกมาเขายื่นออกมาตรงชิ้นหน้าตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมตรงชิ้นหน้าตรงนี้ค่ะเราดึงผ้าไปเห็นไหมนี่ค่ะนี่คือเทคนิคการวางผ้านะคะเพราะว่าเราไม่ได้ตัดต่อกลางหน้านี่ค่ะดึงให้เขาหายไปนิดเดียวเองนี่ค่ะนิดเดียวเองนี่เห็นไหมเนี่ยดึงผ้าตรงจุดนี้ไปนิดเดียวแค่นี้จบแล้วแค่นี้เราก็ได้แล้วนะคะวางเสร็จชิ้นเล็กๆข้างแล้วก็มาวางทาบนี้เลยนี่ค่ะตรงจุดนี้นะคะนี่เลยเวลาเรากลิ้งนะคะเพื่อนขาเวลาเรากลิ้งผ้าเนี่ยเราเป็นคนเย็บเองเนี่ยเราจะต้องทำสัญลักษณ์เอาไว้เพื่อที่งานเราจะได้ออกเร็วไม่ช้านะคะส่วนตัวก้อยนะเวลากลิ้งเนี่ยใต้อกก้อยก็จะกลิ้งเส้นเอวบางทีถ้าเป็นชุดยาวเนี่ยจะกลิ้งแม้กระทั่งเส้นสะโพกด้วยซ้ำเวลาเราไปปักเข็มหมุดเราจะได้เห็นเราจะได้รู้เลยว่าเส้นนี้คือตรงนี้เราปักเป็นช่วงเป็นมาร์กเอาไว้งานเรามันจะได้ออกเร็วนะคะแล้วเวลาต่อตะเข็บตรงจุดนี้ก็จะเย็บเป็นตะเข็บคู่นะคะตรงของซับในตรงนี้จะไม่รีดแบนะเนี่ยเวลากลิ้งนะคะกลิ้งแบบนี้เลยเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะคะตรงเส้นเอวเนี่ยกิ้งเสร็จปุ๊บกิ้งตัดเลยเวลาเรากิ้งตัดเราจะต้องกิ้งตัดออกไปด้านของตะเข็บผ้าเราจะไม่กิ้งตัดเข้ามาในส่วนของตัวเสื้อนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาคาร์บอนมันเลอะมันจะเห็นชัดให้เขาไปกิ้งตัด
ให้เป็นเส้นเด่นตรงข้างตะเข็บเดี๋ยวก็จะเปิดให้ดูนะกิ้งไปก่อนไม่ว่าจะเป็นตะเข็บด้านในหรือด้านข้างทำเหมือนกันในส่วนของเส้นที่เราจะมาร์กตรงจุดเอวนะคะเราจะกิ้งเน้นกลิ้งเน้นมาส่วนของตะเข็บด้านข้างแบบนี้ใต้อกเช่นกันแบบนี้นะคะเส้นยอดอกเช่นกันแบบนี้นะคะเราจะไม่กิ้งลามไปในตัวเสื้อนะเดี๋ยวมันจะเลอะนะคะกิ้งเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นแบบลักษณะไหนอย่างที่ก้อยบอกนะคะนี่ค่ะมองเห็นไหมจุดยอดอกเราจะไม่กิ้งในตัวเสื้อเราจะกิ้งในตรงตะเข็บกิ้งตัดเส้นตัดตะเข็บข้างเช่นกันทำเหมือนกันนะคะนี่เลยทุกส่วนของตะเข็บนะคะทุกส่วนของตะเข็บที่เราจะมาร์กเอาไว้ว่าเราจะกิ้งจุดตัดไว้ตรงไหนเราจะตัดออกไปในส่วนของด้านตะเข็บข้างนะคะอันนี้ตรงกลางของตัวเสื้อพอถึงเส้นยอดอกนี่ค่ะเราจะกิ้งตัดออกไปตรงตะเข็บตรงนี้เลยเห็นไหมกิ้งมาตรงเส้นเอวก็เช่นกันปิ้งไปทางโน้นใต้อกเหมือนกันทางโน้นนะคะแบบนี้เลยเรามาดูถ้าเรากิ้งออกมาเสร็จแล้วถ้าเส้นมันไม่ชัดซ้ำเลยตอนที่เราเปิดผ้ามานี่ซ้ำเลยนี่ค่ะซ้ำเลยเวลาเราไปปักเข็มหมุดเราจะได้ไม่ต้องงมนะคะเราจะได้ไม่ต้องงมงานเรามันจะได้ออกไปเร็วนะคะตัดเองเย็บเองตรงนี้เราต้องหาวิธีนะคะต่อมาในส่วนของซับในเราตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจะมาวางในส่วนของผ้ากาวนะคะวางในส่วนของผ้ากาวแล้วก็จะลงผ้าไหมเลยนะคะเดี๋ยววางก่อนนะก็จะตัดทีละชิ้นนะมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอ่ะวางชิ้นหลังก่อนได้ไหมริมของผ้ากาวตัดออกไปเลยนะคะนี่ตัดออกไปเลยเนี่ยเวลาเราไปอัดมันจะได้ไม่ยุ่งยากตัดเข้าออกไปเลยตัดออกไปเลยค่ะฝนตกนะคะแล้วก็ตัดค่อยๆตัดที่จุดวางชิ้นหลังนะคะในส่วนของชายเนี่ยเหลือไว้ประมาณ1 นิ้วครึ่งนะคะชายด้านหลังเนี่ยให้เหลือไว้ประมาณ1 นิ้วครึ่งนี่ค่ะวางแบบนี้ตะเข็บของชิ้นหน้าตรงนี้มันแบ่งแล้วก็เสริมไปเลยนี่นะไม่ได้เนาะเดี๋ยวไม่สวยไม่ได้ตัดก่อนวางทีละแผ่นนะตัดออกไปเลยค่ะเนี่ยตรงริมมันเราตัดออกให้หมดเลยนะนะคะการวางผ้ากาวก็เหมือนกันนะคะวางแบบตรงที่เขาบุ๋มเข้าไปตรงชิ้นหน้าเนี่ยทำเหมือนที่เราวางซับในเลยนะคะเวลาเราไปกิ้งมันทำเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันเป็นผ้ากาวเราตัดไปก่อนเดี๋ยวเราก็ไปเก็บรายละเอียดเวลาเราอัดผ้ากาวใส่ผ้าเสร็จแล้วเรียบร้อยเวลาเรามากลิ้งนะคะเราก็มาเก็บรายละเอียดทีหลังนะนี่ค่ะตรงนี้ชิ้นไม่ใหญ่มากไม่ต้องปักเอามือกดแล้วตัดไปเลยต่อมาในส่วนของด้านข้าง
ตรงตะเข็บตรงตรงส่วนของด้านข้างตรงนี้นะทำสัญลักษณ์เอาไว้หน่อยเป็นเส้นตรงเวลาเราไปวางผ้าเนี่ยนี่คือเปลี่ยนผ้าตามยาวผ้าตรงนะฝึกให้เป็นนิสัยนะคะสวัสดีค่ะคุณนุชค่ะสวัสดีค่ะพี่หงขางานเยอะไหมเหมือนฝนตกอ่ะแถวบ้านก็อยู่ฝนตกนะวางเลยค่ะคนใจดีส่งดาวให้ด้วยขอบคุณมากค่ะขอบคุณสำหรับดาวนะคะพอตัดผ้ากาวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาวางในส่วนของผ้าไหมเลยนะเอาผ้ากาวที่เราตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยวางทาบลงไปเลยค่ะไหมเมืองสุรินทร์สวยด้วยนี่ค่ะริมผ้าเราจะตัดในเกรนของตามผ้าทั่วไปที่เราเวลาเราวางผ้าไหมนะริมผ้าตรงเนี้ย